ลิปนี้อาจจะเป็นคลิปไวรัลที่ห่วยที่สุดเพราะมันไม่ได้ทำให้คุณยิ้มหัวเราะหรือว่าร้องไห้แต่มันกำลังช่วยชีวิตคนคุณทุกคนมีสิ่งนี้อยู่ในมือแต่คุณกลับใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่นหาเพื่อนเสพดราม่าโพสต์รูปสวยๆให้คนอื่นกดไลค์หรือไม่ก็แชร์เรื่องตัวเองให้คนอื่นรับรู้แต่คุณเคยรู้ไหมครับว่าแก่นสารของมันคืออะไรแทนที่จะใช้มันเพื่อดูชีวิตคนอื่นวันนี้ผมขอให้คุณใช้มือถือเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่นและนี่คือสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกโรคนี้แหละที่คุณเรียกมันว่าโรคอัมพาตแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้สาเหตุโรคนี้เกิดขึ้นทันทีไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนมือถือคุณแต่โรคนี้มีสัญญาณเตือนจดจำ5 สัญญาณเตือนของโรคอัมพาตนี้ไว้ให้ดีแขนขาอ่อนแรงชาครึ่งซีกเฉียบพลันปากเบี้ยวหลับตาไม่สนิทเฉียบพลันพูดลำบากพูดไม่ชัดคิดคำพูดไม่ออกเฉียบพลันตามัวเห็นภาพซ้อนวิงเวียนศีรษะเดินเซเฉียบพลันหรือปวดหัวรุนแรงเฉียบพลันเมื่อคนใกล้ตัวคุณมีอาการเหล่านี้ใช้มือถือของคุณให้เป็นประโยชน์ใช้มันช่วยสิ่งนี้โทร1669หรือรีบพาเขาไปโรงพยาบาลใหญ่ให้เร็วที่สุดจำไว้การกินยาดมยาดมนวดประคบนอนพักและพาไปคลินิกไม่ช่วยอะไรรีบพาเขาไปโรงพยาบาลใหญ่เท่านั้นและมันรักษาฟรีโรคนี้เกิดขึ้นได้ทันทีกับทุกคนดังนั้นในทุกวันที่คุณเดินออกจากบ้านอย่าทำเป็นเดินผ่านแล้วแทรกทำเป็นไม่เห็นท่านจงเงยหน้าขึ้นมาแล้วมองดูฟังเหมือนที่ท่านเคยทำในวันที่คุณยังดูแลตัวเองไม่ได้และถ้าพวกเขาเกิดอาการเหล่านี้จงมั่นใจว่าคุณจะรู้ว่าควรจะต้องทำยังไงเพราะคุณมีเวลาเพียง4 ชั่วโมงครึ่งก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตอันที่จริงเพียง3 ชั่วโมงครึ่งเพราะอีก1 ชั่วโมงต้องใช้ไปกับการรักษาทุก4 นาทีจะมีคนเป็นโรคนี้เพิ่มอีกคนแต่คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตเขาได้นี่ไม่ใช่เวลาจะมามัวเช็คสเตตัสจะมัวตามข่าวดาราจะมัวตามไปทำไมแชร์คลิปนี้ออกไปแชร์ไปที่หน้าวอลให้เพื่อนคุณเห็นให้เพื่อนเป็น200 คน300 คนเพราะโรคนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนคนที่คุณรักและคนที่คุณเป็นห่วงผมฟักกิ้งฮีโร่แต่คุณคือฮีโร่